Hello everyone, welcome to English is Fun little channel. Today I will give you the listening test about the lesson consonant vowel consonant. How to pronounce the consonant vowel consonant sound like and at, ox and ock. Before we take the test, I will review you how to pronounce that word and then let's practice together. ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของทุกคนเลยนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วกับการผสมเสียงสระนั่นเองนะคะการผสมเสียงสระจำได้ไหมเอ่ยทั้ง2คลิปที่ผ่านมารวมถึงคลิปที่ออกเสียงพยัญชนะตัวภาษาอังกฤษตั้งแต่ A to Z จำได้ไหมคะท่องได้หรือยังเอ่ยวันนี้นะคะที่เชื่อจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบ listening test ก็คือแบบทดสอบการฟังนั่นเองนะคะเกี่ยวกับการผสมเสียงสระที่ทีเชอร์ให้ไปก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกันนั้นเดี๋ยวทีเชอร์จะไปทบทวนหรือว่ารีวิวบทเรียนของเราก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะกระตุ้นให้เด็กๆจำได้มากยิ่งขึ้นก่อนที่เราจะไปสอบเราจะได้คะแนนกันเยอะๆเนาะค่ะแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือนะคะให้ลูกๆของเรานะคะทำแบบฝึกหัดด้วยตัวของเขาเองนะคะเขาเข้าใจว่าเป็นเสียงแบบไหนสะกดยังไงให้ลูกๆตัดสินใจทำข้อสอบลงไปเลยนะคะเพื่อที่จะวัดความรู้แล้วก็วัดผลประเมินนะคะว่าลูกๆของเราเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็ออกเสียงได้ถูกต้องหรือไม่นะคะโอเคค่ะเราไปเริ่มกันเลยนะคะในการทบทวนนะคะที่เราจะทบทวนสระโดยที่การผสมเสียงสระทั้ง6ตัวหมดเลยนะคะอาจจะมีเพิ่มคำศัพท์มาบ้างนะคะให้เด็กๆได้เห็นว่าสระตัวนี้มีคำศัพท์ที่มากมายเลยนะคะที่นำไปใช้ผสมกันนั่นเองนะคะตัวแรกสระผสมสระ and ตัวแรกนะคะk and can can ตัวที่2 f and fan fan p and pan m and man t and tan dr and dran v and van v and van b and ban next ตัวต่อไปนะคะจะเป็นการผสมเสียงสระที่ออกเสียงว่าat นั่นเองนะคะ b at bat k at cat f at fat h at hat m at mat p at pat r at rat s at sat ต่อไปนะคะสระเสียงผสมที่เป็นเสียงสระและตัวเดผสมกันออกมาเป็นเสียง at นั่นเองนะคะ b at bat w at wat d at dat f at fat l at lat m at mat p at pat s at sat ต่อไปจะเป็นการผสมเสียงสระโดยใช้ตัว o และตัว t จะออกเสียงเป็น ot p ot pot d ot dot
h at hut k at cut s at sat ตัวนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะในรูปแบบเสียงโฟนิกนะคะตัว s และตัว h จะออกเสียง sh ออกเสียง sh at shut sh at shut l at lat l at lat j atจัดj atจัดต่อไปนะคะเป็นการผสมเสียงสระโดยใช้ตัว o และตัว x นั่นก็คือออกเสียงว่า ox ox f ox fox b ox box k ox cox l ox lux g ox cox s ox sucks v ox box p ox pox ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นออกเสียงว่า ox ox มีตัว o ตัว c และตัว k นั่นเองนะคะ bl ox block cl ox clock s ox sock sh ox shock m ox muck l ox lock ตัวนี้นะคะเราจะไม่ออกเสียงว่า knock knock ไม่เอานะคะตัวนี้นะคะจะมาในรูปแบบเสียงอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะตัดเสียงตัว k ออกไปแล้วเราจะตามเสียงตัว n มาผสมด้วยนั่นก็จะเป็นเสียง n ox n ox knock ตัวสุดท้าย d ox duck โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวทีเชอร์จะให้โชว์แบบทดสอบบนกระดานเลยนะคะแล้วก็จะให้เด็กๆนะคะลองดูซิว่าคำนี้เด็กๆเคยเจอหรือเปล่าคำนี้เด็กๆเคยเห็นไหมนั่นเองนะคะแล้วให้เด็กๆเขียนเลยค่ะตั้งแต่1 ถึง 10รวมถึง A B C ไว้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เขียนเสร็จแล้วนะคะทีเชอร์จะมีใบงานให้ใบงานก็จะเป็นรูปแบบของเทสเหมือนกันทีเชอร์จะส่งให้นะคะแล้วก็ให้เด็กๆเขียนไว้รอเลยในส่วนที่เรากำลังทบทวนนะคะเด็กๆสามารถเขียนไว้รอเลยได้แล้วก็หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนะคะให้มาฟังคลิปต่อไปนะคะเป็นคลิปที่ทีเชอร์อัดไว้ให้เด็กๆทำแบบทดสอบโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะเด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำนะคะเพื่อทักษะเพื่อการออกเสียงที่ดีและก็เพื่อการเรียนภาษาอังกฤษที่ดียิ่งขึ้นนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะเรียนไปด้วยกัน Let's fight together โอเคค่ะ